Vai đây vào đây uống.
Hello, brother. Yeah, hello.บอกเลยว่าคือหนึ่งเรื่องน้องหรือชิ้นเป็ดข้าวมาถึงชิ้นเป็ดร้านทำวัตถุจะรับอะไรที่ถูกที่สุดอะไรคือราคาสุดท้ายเลย
come on now. 对对对， อันนี้มันเป็นหน้ารับ มาถ่ายอุ้ยมาถ่ายแม่เรามาขอโทษตัดสินใจ الله عمي نروح نرجع هذا